Thank you, Brother Bud. Okay, we're going to continue. เราดำเนินต่อนะครับ All right, thank you. We covered the first two steps already. เราครอบคลุมถึง2หัวข้อแรกไปแล้ว What was the first step? ขั้นตอนแรกคืออะไรนะครับ Divide the book into sections. แบ่งพระคัมภีร์เล่มที่เราจะนำมาเทศน์นี้ออกเป็นตอน Read it through every day for 1 month. อ่านให้จบทุกวันวันละจบ The ตลอด 1 เดือน What is the second step? ขั้นตอนที่ 2 Okay. Understand the context Understand the context of the book. เข้าใจบริบทของหนังสือ And that includes ซึ่งรวมถึง the history of the church there, ก็รวมถึงบริบทของประวัติศาสตร์ของคริสตจักร the occasion or reasons for writing the letter or the book, รวมถึงสถานที่ตั้งคริสตจักรและก็เหตุผลที่เขียนหนังสือ the author of the book, ผู้เขียนหนังสือ the message of the book. เนื้อหาสาระของหนังสือ Those things help us to understand the whole book. ทั้งหมดเหล่านั้นช่วยเราให้เข้าใจหนังสือทั้งเล่ม So, for example, ยกตัวอย่างเช่น we learned that this is the message of the book of Philippians. ว่าเราดูว่าในข้อที่สุดท้ายเนี่ยที่บอกว่าเป็นเนื้อหาสาระสำคัญของพระธรรมฟิลิปปี Believers are to strive together to the mind of Christ คือผู้เชื่อจะต้องฟันฝ่าเข้าด้วยกันร่วมกันให้ได้เข้าใจถึงพระทัยของพระคริสต์ for the advance of the gospel. เพื่อที่จะให้ข่าวประเสริฐรุ่งหน้าออกไป The mind of Christ is humility, คือการพระทัยที่ถ่อม humbling ourselves. คือให้เราถ่อมตัวเอง I'm not better than other believers. ผมไม่ได้ดีไปกว่าผู้เชื่อคนอื่น I'm not lower than other ผม believers. ไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าผู้เชื่อคนอื่น We are equal before the พวก Lord. เรามีความเท่าเทียมกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า And I am to view myself และ with ผมจะมอง humility. ตัวเองด้วยความถ่อมใจ And Paul talks about this in the book several times. แล้วเปาโลก็ได้พูดถึงเรื่องราวนี้ในหนังสือหลายครั้ง So when we study the individual sections, เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านแล้วก็ศึกษาแต่ละตอนเนี่ย we remember แล้วก็จะจำไว้ว่า this message. เรื่องราวหรือข่าวสารเรื่องนี้ We relate the section to the message. เรานำเอาแต่ละตอนมาเกี่ยวโยงกันกับเนื้อความที่สำคัญนี้ And that helps us understand the message of that section. เรื่องนี้ก็สามารถช่วยเราเข้าใจถึงเนื้อหาสาระของตอนแต่ละตอนนั้น So, for example, ยกตัวอย่างเช่น can someone move that back over here? ดึงเอา I know it's hard to see in the นะ back. ครับ Yeah, bring it over ข้าง here. หลังอาจจะมองยากสักหน่อย Okay, thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับ So the second section, chapter 1, verse 3 to 11, ข้อที่2นั้นอยู่ในบทที่1ข้อที่3ถึงข้อที่11 is about prayer. เกี่ยวกับคำอธิษฐาน Paul prayed for the believers at Philippi. เปาโลอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อในคริสตจักรในเมืองฟิลิปปี He prayed for their spiritual growth. อธิษฐานเผื่อการเจริญเติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณของพวกเขา For what purpose? ด้วยจุดประสงค์อะไร So that they would stand together คือพวกเขาจะยืนหยัดอยู่ด้วยกัน through the mind of Christ อยู่ในพระทัยของพระคริสต์ for the advance of the gospel. เพื่อให้ข่าวประเสริฐรุ่งหน้าไป So remembering the message of the book นั้นให้เราจดจำถึงแก่นสารสาระของ helps us to understand the individual parts. การเข้าใจแบบนั้นทำให้เราสามารถเข้าใจแต่ละส่วน Okay. There's 2 parts to step number 1, step number 2. ในขั้นตอนที่2เนี่ยมี2ส่วนด้วยกัน The first part, and you can write in your books. Please write in your books. ส่วนแรกไปเขียนลงเลยครับเขียนลงในคู่มือของเรา Because when you get home พอเมื่อกลับบ้าน and you open the book, เปิดหนังสือออกมา and you say, what did he say เขา about this พูด on อะไรเนี่ย page นะในข้อนี้มันว่างๆอยู่เขาเขียนเขาพูดว่ายังไงนะจำไม่ 28? ได้ And we forget what I said. จำไม่ได้ Or maybe you can เขียน watch ลงไป You
You can watch the video after it's คุณก็อาจจะดูวิดีโอได้ put on the website, I แล้ว guess. อยู่ในเว็บไซต์นะครับ So there's a second part to step 2. เมื่อส่วนที่2ของขั้นตอนที่2 There's a book context มีบริบทของหนังสือ and an immediate context. แล้วก็มีบริบทเฉพาะของตอน So the immediate context บริบทเฉพาะของตอน is the previous passage. คือว่าตอนก่อนหน้านี้ So if you open to page 29 in your books, ก็เปิดดูในหน้า 29 ของหนังสือของเรา you will see the chosen passage at the top. เราได้เห็นถึงตอนที่เราเลือกมาข้างบน Then you will see the book context. แล้วเราก็จะมองเห็นถึงบริบทของหนังสือ And for the book context, just write the theme of the book. แล้วก็ในบริบทของหนังสือนั้น just write what The message of the book. คือเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่สำคัญของหนังสือ Working together with the mind of Christ for the advance of the gospel. เนื้อหาสาระสำคัญของหนังสือก็คือว่าทำงานร่วมกันเพื่อความการเจริญหรือรุดหน้าไปของข่าวประเสริฐ The next thing says immediate context. ตอนต่อมาก็บอกว่าบริบทเฉพาะ So the immediate context of chapter 1 verse 3 to 11บริบทเฉพาะของหนังสือปีบทที่1ข้อที่3จนถึงข้อที่11นั้นก็คือ is chapter 1 verse 1 and 2. บทที่1ข้อ1ถึงข้อ12 Then page 30. นั้นต่อมาในหน้า30 Now you can write that in your book. Page 30. คุณจะเขียนในหนังสือของคุณเขียนลงไปนะครับในหน้า30 The text is chapter 1 verse 12 to 18. ตัวบทหรือท้องเรื่องของเราก็คือว่าบทที่1ในวันบท Yeah, chapter 1. Now the text you're studying is chapter 1, 12 to 18. บทนั้นที่เรานำมาศึกษาคือเนื้อเรื่องบทที่1ข้อที่12จนถึงข้อที่18 That's right at the top of the เขียน page. ลงไปนะครับบน Then you write, หน้านั้นนะครับตอนต้นเลยที่มีขีดเส้นใต้ and then the book context. แล้วหลังจากนั้นก็จะมีบริบทของหนังสือ What is the book context? บริบทของหนังสือคืออะไร Okay, working together through the mind of Christ for the advance of the gospel. ทำงานด้วยกันนะครับด้วยพระทัยของพระคริสต์เพื่อที่จะให้ข่าวประเสริฐรุ่นหน้าไป When you leave Saturday, you will not forget that message. เมื่อคุณกลับไปในวันเสาร์นี้คุณจะไม่ลืมเนื้อหานี้แน่นอน Then the immediate context แล้วก็บริบทเฉพาะของตอนนี้ก็คือ is the previous passage. คือว่าเนื้อหาตอนก่อนหน้าถึงตัวบทนี้ Chapter 1, verse 3 to 11. คือบทที่1ข้อที่3จนถึงข้อที่11นั่นเอง So you just write 1, 3 to 11 there. มันก็ต้องเขียนลงไปนะครับบทที่1ข้อที่3จนถึงข้อที่11เป็นบริบทของท้องเรื่องในบทที่1ข้อที่12จนถึงข้อที่18 The fourth message is chapter 1, verse 19 to 26. ตอนที่4ก็คืออยู่ในบทที่1ข้อที่19จนถึงข้อที่20 What is the immediate context? บทที่1ข้อที่19จนถึงข้อที่26เนี่ยบริบทที่อยู่ติดกันของเขาคืออะไรบริบทของท้องเรื่องนั้นคืออะไรคือเรื่องก่อนหน้านั้น Okay. บทที่1ข้อที่12 Chapter 1, verse 27 to 30. The immediate context is chapter 1, verse 19 to เช่นเดียว 26. กันข้อที่27จนถึงข้อที่30บริบทของท้องเรื่องนั้นอยู่ในข้อที่19ถึง26 So each passage you're studying, the immediate context is the previous passage. เรื่องราวแต่ละเรื่องเนี่ยบริบทของมันก็คือเรื่องราวก่อนหน้านั้น So there's a connection between the two. เพราะมันมีความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างสองตอนนั้น So they're related together. มันมีความเกี่ยวข้องกัน Let me give you an example. ยกตัวอย่าง Chapter 4, verse 2 to 9. บทที่4ข้อที่2จนถึงข้อที่9 The immediate context is chapter 3, verse 17 to chapter 4, verse 1. บทที่4นะครับข้อที่2จนถึงข้อที่11ข้อที่9เนี่ย
มีบริบทที่อยู่ติดกับเขาก็คือบทที่3ข้อที่17จนถึงบทที่4ข้อที่1 In this section, และในตอนนั้นเอง Paul exhorted them เปาโลได้กล่าวกับชาวฟิลิปปี to live as citizens of heaven. ให้ใช้ชีวิตอย่างเป็นประชากรชาวสวรรค์ In chapter 4, verse 2 to 9, บทที่4ข้อที่2ถึงข้อที่9 the immediate context is living as citizens of heaven. บริบทของตอนนั้นก็คือว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างชาวสวรรค์ And here in chapter 4, 2 to 9, นั้นในตัวบทของบทที่4ข้อที่2ถึงข้อที่9 he instructs them how to resolve conflict. เปาโลสอนให้เขาแก้ไขปัญหา And so because they are citizens of heaven, เพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ชาวแผ่นดินสวรรค์ they should learn to work out their problems with one เขา another. ควรที่จะเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาที่มีต่อกันและกัน So if two people have problems, และถ้า2คนนี้มีปัญหากัน they should not avoid each เรา other. ไม่หลีกหนีจากกันและกัน They should work out their เราควร differences. ที่จะนั่งลงและแก้ปัญหาด้วยกัน Why? เพราะอะไร Because they are fellow citizens of heaven. เพราะเขาเป็นเพื่อนร่วมอาณาจักรแผ่นดินสวรรค์ด้วยกัน We go to heaven one วัน day. หนึ่งเราจะขึ้นไปสวรรค์ Jesus said there are many rooms in my Father's พระ house. เยซูคริสต์เจ้าตรัสว่ามีห้องหลายห้องที่ในพระนิเวศของพระบิดาของเรา You get to heaven, คุณไปสวรรค์ and the Lord hands you the key to your room. แล้วพระเจ้าได้ทรงให้กุญแจในห้องของคุณ And you go to your room and you open the door. ก็ไปที่ห้องแล้วก็เปิดประตู Oh, you say, what such a wonderful place โอ้ here. เป็นที่ที่ช่างดีเหลือเกิน And you come out the door แล้วก็ออกจากห้อง and you say, I wonder who my neighbor ถ้า is. จะรู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นใคร So you knock on the door แล้วก็ of ไป your เคาะ neighbor. ที่ประตูเพื่อนบ้านลูก And you're surprised ก็แปลกใจ because it's the person you had problems with. อ๋อเป็นคนที่เราไม่ชอบหน้ามาก่อน So because we are citizens of heaven together, เราเป็นชาวแผ่นดินสวรรค์ด้วยกัน we should resolve our conflict with one เรา another. ควรที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งของเรา That's the connection with this passage to this passage. เห็นไหมครับมีความต่อเนื่องกันของตอนที่เรานำมาศึกษากับตอนก่อนหน้า And so that's how we put all this together is understanding the immediate และ context. นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันคือการทำความเข้าใจกับบริบทเฉพาะของตอนที่เรานำมาเทศน์ Any question? มีคำถามอะไรไหมครับคำถาม Sultan? คำถาม No? Tam. Ada pertanyaan? That's in Indonesia. ไม่ใช่ว่าร้านอาหารนะครับ Tanam. Meron tanong? Nakapay pangutan? Yes. In the majority Christian or elder Christian have conflict, how you can help them? Huh? ถ้าเกิดว่าคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ขัดแย้งกันเนี่ยเราจะช่วยเขาได้ไหม Leave the Christians to The leaders that have conflict with one another? That's the same problem right here. ก็นั่นแหละเป็นปัญหาของที่นี่แหละ They have problems. พวกเขามีปัญหา Two ladies that served with Paul in the ministry. ว่าสุภาพสตรีสองคนที่ทำงานร่วมกันกับเปาโลในภารกิจของพระเจ้า That is the same situation here. นั่นคือสภาพเดียวกันกับที่นี่แหละ You'll have to wait till we get there to find out. ต้องรอว่าเราจะไปถึงที่นั่นยังไง No, ไปหาคำต in อบ short, the short answer is คำตอบสั้นๆก็คือ he tells them to find a mediator that will help them. เปาโลบอกพวกเขาให้หาคนกลางที่จะไกลเกลี่ยและก็ตกลงกัน Have any of you helped people who have problems like this? มีใครท่ามกลางพวกเราไหมครับที่มีประสบการณ์ในการช่วยคนแก้ปัญหาแบบนี้ They have conflict with one another, ถ้ามีความขัดแย้งกัน and you help them solve their แล้ว conflict. คุณก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาของเขา Has anybody done that มี before? ใครได้ทำงานอย่างนี้มาก่อนไหมครับ No, yes. One, yeah. I went to the Philippines in 2003. ผมไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปี 2003
2003 And we have a camp ministry there. แล้วก็มีภารกิจที่แคมป์หนึ่ง And there are three different parties in the camp. แล้วก็ในแคมป์นั้น Groups of people. มีคนเยอะแล้วก็มี3หน่วยงานอยู่ไปประชุมกันที่นั่น And they were all angry with one another. แล้วก็3หน่วยงานนี้ก็ต่างโกรธกัน So I gathered them all together. แล้วผมก็รวบรวมพวกเขามาด้วยกัน I said, today everybody will share what is in your heart. แล้วก็บอกพวกเขาว่าเอาละพวกคุณขอให้แต่ละคนได้บอกทุกสิ่งที่อยู่ในหัวใจ We'll start here and go around the whole room. เริ่มต้นที่ทางซ้ายมือนี้แล้วก็ให้ไปทั่วทั้งห้อง 20 people. 20 คนอยู่ด้วยกัน And nobody will interrupt them. แล้วก็จะไม่มีสักคนหนึ่งที่จะไปรบกวนเวลาเขาพูด And if you have offended them, เพราะถ้าคุณได้ทำผิดต่อเขา you need to ask for forgiveness. คุณจะต้องขอโทษเขา And if you've been offended, และถ้าเขาทำผิดต่อคุณ you need to forgive. คุณจะต้องให้อภัยเขา Those were the rules. นั่นคือกฎ 6 hours later, 6 ชั่วโมงถัดมา everybody was happy. ทุกคนมีความสุข And no more problems for 2 years. ต่อไปเรา2 ปีด้วยกัน So resolving conflict can be difficult. การแก้ปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องยาก But they had to come and face each other. แต่ว่าเขาจะต้องมาเผชิญหน้ากัน And someone helped them resolve the conflict. จะต้องมีบางคนที่ช่วยเขาในการแก้ปัญหา So this is the immediate และ context. นี่คือบริบทเฉพาะ Let's read this up here on the อ่าน board. ด้วยกัน Can you read this? สักคนหนึ่งอ่านครับสักคนหนึ่งอ่านสิ่งนั้น การรู้บริบททางประวัติศาสตร์และงานเขียนสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ผู้อธิบายพระคัมภีร์ที่ดีจะยอมให้บริบทเหล่านี้ควบคุมความหมายของเนื้อหาตอนนั้นด้วยเหตุนี้สิ่งแรกที่ท่านควรทำคือการเริ่มต้นอ่านข้อพระคัมภีร์และบทต่างๆจากทั้งสองด้านของเนื้อหาในพระคัมภีร์เริ่มต้นถามตนเองด้วยคำถามที่แตกต่างกันหลายคำถามเช่นทำไมเนื้อหาตอนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่เนื้อหาของตอนนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับเนื้อหาทั้งหมดผู้ฟังดั้งเดิมกำลังเผชิญกับอะไรในเวลานั้นหรือพวกเขาเป็นคนลักษณะไหน Okay, what we're going to do, there are 15 messages. ว่าเราจะทำยังไงมันมีเนื้อหาที่เราจะนำมาเทศนา15 ตอน I'm going to take one message. ผมจะหยิบยกมาสักตอนหนึ่ง That means there are 14 left. เหลืออยู่14 How many tables are there here? แล้วตอนนี้มีอยู่กี่โต๊ะนะครับ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. How about the back table? ข้างหลังมีโต๊ะที่9ไหมครับ The 4 of you, can you do one table, one message too? That's on the good? Okay, 9 tables. มี9ด้วยกัน9โต๊ะด้วยกันโต๊ะข้างหลังทำงานด้วย So I have one message, ผมเองมีเนื้อหาอยู่ตอนหนึ่ง and the big table will have 2 messages. แล้วก็โต๊ะใหญ่ก็จะมี2 ตอน Small table will have 1 message, แล้วก็โต๊ะเล็กก็จะมีตอนเดียว and you will work together ให้พวกคุณทำงานร่วมกัน as the message of Philippians tells us, working together to the mind of Christ for the advance of the gospel. ในหนังสือฟิลิปปีนี้ที่เนื้อหาแก่นสารสำคัญก็คือว่าให้ทำงานร่วมกันด้วยพระทัยของพระคริสต์เพื่อที่จะให้ข่าวประเสริฐนั้นมุ่งหน้าออกไป So this table ฉะนั้นโต๊ะแรกนี้ will have 2 messages. จะมี2 ตอน Now we'll give 1 message here. 1 message to this table. ตอนเดียวพอครับตอนเดียว Your message is page 28. ของคุณนั้นอยู่ในหน้า 28 Page 28. หน้า 28 All right. And so you will put this message together. Greetings, chapter 1, verse 1 and 2, and chapter 4, verse 21 to 23. ตอนแรกนี้นะครับจะเป็นบทที่1แล้วก็บทที่10 And the background information for the book of Philippians. ดูเกี่ยวกับเบื้องหลังของหนังสือ Okay. This table has 2 messages. โต๊ะที่2มี2 ตอนหรือมีคำเทศนา2 คำ Hello. So you have message 2 and 3. ก็คือมีตอนที่2กับตอนที่3 Page 29 and
30. คือหน้า 29-30 You have as the theme or the message of the book. แล้วนี่เองเป็นสิ่งที่หลายคนรู้จักกันว่ามันเป็นธีมหรือเป็นหัวข้อหลักของหนังสือ And so you would just write, we want to make it simple for people to remember. และอยากที่จะทำให้มันง่ายๆเพื่อที่ผู้คนจะได้เข้าใจและจดจำ Especially you have, when we're preaching the Word of และ God, วิธีที่จะเทศนาพระธรรมของพระเจ้า remember what I said this morning. ให้เราจำในสิ่งที่เราได้พูดในเช้าวันนี้ We have to understand our audience. เราจำเป็นจะต้องเข้าใจคนฟังของเรา We think about how much can they understand. เราคิดว่าพวกเขาจะสามารถเข้าใจได้แค่ไหน How much can people remember? แล้วพวกเขาจะสามารถจดจำได้แค่ไหน If we give too much ถ้า information เราให้ข้อมูลเยอะแยะ and the message is too complex, แล้วก็คำเทศนาของเรานั้นสลับซับซ้อนเกินไป people will forget the message. ผู้คนก็จะพากันละลืมเทศนาของเรา Many times I remember the illustrations แล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะจำในเรื่องตลกที่เราหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบ better than they do your message, the text. แต่ว่าเราจะต้องกลับเข้าไปจนถึงใจความหลักของหนังสือของเรา And so you're just answering the first two lines here in the book, not the whole book, not the whole page. การทำแบบฝึกหัดตอนนี้นะครับเราเพียงแต่เพิ่งตอบคำถาม2คำถามแรกของหนังสือเท่านั้น Book context คือบริบทของหนังสือ and immediate กั context. บบริบทเฉพาะ Now, right now, you just write the text down. เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเขียนตัวหนังสือลงไป But later, you will want to write out a sentence about that previous text. แล้วก็ต่อคนเวลาต่อมาเราจะเขียนเป็นประโยคถึงเนื้อหาของบริบทที่อยู่ใกล้ชิดนั้นที่เราเขียนเป็นตัวหนังสือลงไปเท่านั้น Is everybody with me? Do you understand? ตามทันไหมครับเข้าใจไหมครับ Everybody understands. ทุกคนเข้าใจนะครับ We're not getting in the bus เราจะไม่ขึ้นไปที่บนรถบัส unless we're all together. นอกเสียจากว่าเราทุกคนไปได้พร้อมกัน I'm not talking about the bus outside. ผมไม่ได้พูดถึงว่ารถที่จะพาไปกินข้าวนะครับ I'm just using that as an illustration. แต่เป็นการยกตัวอย่างว่าเราต้องเข้าใจพร้อมกันไปพร้อมกัน Before we leave this step and go to the next one, เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปสู่อีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ย I want to make sure you ผม understand อยากที่จะแน่ใจว่าพวกเราเข้าใจ step เข้าใจขั้นตอนที่หนึ่ง 1 and step 2. เข้าใจขั้นตอนที่สอง Step 1, ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ divide the book into sections. แบ่งหนังสือออกเป็นตอน Step 2, ขั้นตอนที่สอง understand the book context เข้าใจบริบทของหนังสือ and the immediate context. และบริบทเฉพาะ Okay. Any questions about that? มีคำถามอะไรไหมครับ So we're still on the then side. เราก็ยังอยู่ในฝากที่เป็นครั้งนั้นหรือเมื่อก่อนหน้านั้น We've done this already. All right, the next step ขั้นตอนที่สาม is to discover the major objective of the text. คือจุดประสงค์หลักของเนื้อหาตอนนั้นที่เรานำมาเทศนา What is the objective of the text? คือจุดประสงค์ของตอนนั้นคืออะไร I need 2 volunteers. ก็อยากที่จะให้ อาจารย์เดวิด สมัคร2ท่านครับอาจารย์ดาวิดขอบคุณครับ Come up. ก็อาสาแล้วอาสาอาจารย์ครับ And your brother, come up here. เชิญครับเชิญขึ้นมา There are 2 objectives in the Bible. มีจุดประสงค์หลักอยู่2จุดประสงค์ Here is objective number 1. เดี๋ยวเป็นจุดประสงค์หลักอันแรก The objective is either evangelistic จุดประสงค์หลักอันแรกอาจจะเป็นการเกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐ or it's about Christian living. หรือการใช้ชีวิตคริสเตียน Yeah. How to live as a follower of Christ.
คือวิธีการใช้ชีวิตคริสเตียนในฐานะผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ If the objective of the text is evangelistic, ถ้าจุดประสงค์ของเนื้อหานั้นคือการประกาศข่าวประเสริฐ your message will be evangelistic. ก็คำเทศนาของเราก็คือเกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐ If the objective of the text is about Christian living, แต่ว่าถ้าจุดประสงค์ของเนื้อหาของเรานั้นคือเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคริสเตียน your message will be about Christian living. คำเทศนาของเราก็คือจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน Now, I've attended some churches. ผมอยู่ว่า I've attended some ผม churches. ได้ไปที่จากบางแห่ง Every message the pastor preaches is evangelistic. คือคำเทศนาของศิษยาภิบาลเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเกี่ยวกับการประกาศให้ข่าวประเสริฐทั้งนั้น But everybody in the church are believers. ขณะที่ผู้คนที่อยู่ในโบสถ์ต่างก็เป็นผู้เชื่อกันแล้ว So when we're studying the text, เมื่อเราจะศึกษา we ask ourselves, เราถามตัวของเราเองว่า ask yourself, is this text about evangelism? ว่าเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐ Or is it telling us how to live as a follower of Christ? หรือกำลังบอกกับเราถึงวิธีการใช้ชีวิตคริสเตียนในฐานะผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ So for example, เช่น John chapter 1 verse 1 to 18. ย้อนบทที่1ข้อที่1จนถึงข้อที่18 In the beginning was the Word, เมื่อในปฐมกาลมีพระ and the Word, ดำรงอยู่ the Word was with God, พระวจนะดำรงอยู่กับพระเจ้า and the Word was God. และพระวจนะคือเป็นพระเจ้า That passage. คือพระคัมภีร์ตอนนี้ Is it evangelistic เป็นการประกาศข่าวประเสริฐ or is it Christian living? หรือเป็นการสร้างสรรค์ชีวิตคริสเตียน What do you think? คุณคิดว่าอย่างไร Oh yes, it's evangelism. นั่นเป็นการประกาศข่าวประเสริฐ How do we know that? เรารู้ได้ยังไง Why did John write the book? ทำไมถึงจอห์นถึงได้เขียนหนังสือเล่มนั้น His purpose is stated in chapter 20. คือจุดประสงค์ของยอห์นนั้นท่านได้เขียนระบุไว้ในบทที่20 I have written พ this ระเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ that you may know that Jesus เพื่อท่านจะได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ is the Son of เป็ God, นพระบุตรของพระเจ้า and that by believing in และด้วย Him, ความเชื่อวางใจในพระองค์ you will have eternal คุ life. ณจะได้รับชีวิตนิรันดร์ Now there is a section in the book, แล้วก็ chapter เป็นต 13, อนในหนังสือคือบทที่13 to chapter 17. บทที่17 He is meeting with his พ disciples, ระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ท่ามกลางพวกอัครทูต and that section is about Christian living. แล้วก็พระคัมภีร์ตอนนั้นนั่นเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ That's ดำ the เนินชีวิต example คริ I สเตียน have. นี่คือตัวอย่างที่ผมหยิบยกมา Cup on cup. ครับขอบคุณครับ Thank you so much So, Thank God yeah. แต่ให้ครบ So for the book of และหนัง Philippians, สือฟิลิปปี what is the objective of Paul in writing this จุ letter? ดประสงค์ของเปาโลในการเขียนหนังสือเล่มนี้คืออะไร Is he evangelizing these people? คือเขากำลังประกาศข่าวประเสริฐกับคนเหล่านี้ไหม Or is he instructing them how to live as followers of ห Christ? รือสอนพวกเขาให้ใช้ชีวิตในฐานะคนของพระเจ้าหรือเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ Song. He's instructing them เปาโลสอนพวกเขา how to live as followers of Jesus ให้ Christ. ใช้ชีวิตคริสเตียนในฐานะผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ So in your books และในหนังสือของเรา and all your messages แล้วก็ตอนต่างๆของเราคำเทศนาแต่ละคำของเรา from page 28 to page 42, จากหน้าที่ 28 จนถึงที่หน้า 41 42 the message is about Christian living. ก็เนื้อหาสาระของคำเทศนาต่างๆนั้นเกี่ยวเนื่องกันกับการใช้ชีวิตคริสเตียน So that's the next step. นั่นคือขั้นตอน You can write that for your message. คุณเขียนลงไปสำหรับคำเทศนาของคุณ The major objective of the text คือจุดประสงค์หลักของเนื้อความนี้ is how to live as a follower of Christ. คือวิธีการดำเนินชีวิตในฐานะผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ So turn to your message วันกลับไปยังเนื้อความของเรา and write that beside MOT. แล้วก็เขียนคำนั้นลงไปอยู่ข้างๆคำว่า MOT
Okay? ไม่มี MOT MOT นะครับ Major objective of the text. MOT Major Objective of the Text คือจุดประสงค์หลักของเนื้อหานะครับหรือจุดประสงค์หลักของตัวบท So we have just been, that's step 3. นั่นคือขั้นตอนที่ Now, there are portions of the letter ก็มีบางส่วนของจดหมาย where we find the gospel. ที่เราอาจจะหาและพบข่าวประเสริฐ So, for example, ยกตัวอย่างเช่น chapter บท 2, ที่ verse 5 to 2 ข้อ 11, ที่ 5 จนถึงข้อที่ 11 talks about Christ ได้พูดถึงเกี่ยวกับพระคริสต์ humbling พ himself, ระองค์ทรงถ่อมตัวลง left heaven, ทรงสละจากบ้านเมืองสวรรค์ became a man, ทรงมาเป็นมนุษย์ was obedient to ท God รงเชื่อฟังพระบิดา all the way to the point of death on the cross. เชื่อฟังจนถึงกับต้องสิ้นพระชนม์ God exalted him to the highest จาก place. นั้นพระเจ้าทรงยกพระองค์ขึ้นสู่ฐานะสูงสุด Now, in the context, และในบริบทนี้ he's talking to believers, เปาโลกล่าวกับพวกคนที่เชื่อพระเจ้า and he is instructing them about unity, และสอนพวกเขาให้ถึงเกี่ยวกับเรื่องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน how they can have the same mind. ให้เขามีจิตใจแบบเดียวกัน Everybody was thinking about เพ themselves, ราะว่าทุกคนต่างคิดเห็นแก่ตนเอง and he gives the illustration of และ Christ. เปาโลก็หยิบยกตัวอย่างของพระเยซูคริสต์ And essentially, แล้วก็ที่สำคัญยิ่ง what he is saying, สิ่งที่ท่านกำลังพูดก็คือ if you want God to promote you, คือถ้าคุณต้องการที่จะให้พระเจ้ายกคุณขึ้น to honor เพื่ you, อให้เกียรติแก่คุณ you must first คุณจะต้องเริ่มต้น humble ด้วย yourself การถ่อมตัวลง like Christ did. เหมือนกับที่พระเยซูได้ทรงกระท You don't need people to carry you in a chair, ำคุณไม่ต้องให้คนมาแบกคุณใส่เก้าอี้ roll the carpet out for you. แล้วก็ปูพรมให้กับคุณ Don't expect the church to treat you like a king. อย่าคาดหวังว่าคริสตจักรจะปฏิบัติต่อคุณราวกับว่าคุณเป็นกษัตริย์ There's only one king. มีเพียงกษัตริย์แต่เดี His ยว name is Jesus. พระองค์นามว่าพระเยซูคริสต์ And how did he become a king? และพระองค์ทรงได้เป็นกษัตริย์อย่างไร By serving. ด้วยการปฏิบัติรับใช้ Jesus said, if you want to be the greatest ตรัสว่าถ้าคุณต้องการเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด in the kingdom of ใน God, แผ่นดินของพระเจ้า you must be the servant คุณจะต้องเป็นผู้รับใช้ for everyone. ให้กับทุกๆคน This is how we lead our ministry. วิธีที่เรานำการพันธกิจของพระเจ้าในชีวิตของเรา By serving one คื another. อด้วยการปฏิบัติรับใช้ในการ Laying down our ด้วย lives การ for ส one ละ another. ชีวิตของเราเพื่อคนอื่น Not demanding. ๆไม่ใช่เรียกร้อง People respect us ผู้คนต้องนับถือเรา and bow to us. คนจะต้องก้มหัวให้เรา But we give our lives แต่เรา in จะ service to ให้ them. ชีวิตของเราในการปฏิบัติรับใช้ That's what chapter 2, verse 5 to 11 is บ about. ทที่10บทที่2ข้อที่5จนถึงข้อที่11นั่นแหละ When you're teaching and preaching on that ฉะ passage, นั้นเมื่อคุณเทศนาหรือสอนพระคัมภีร์ตอนนี้ you can still preach the gospel to people, คุณก็ยังสามารถเทศนาข่าวประเสริฐให้กับผู้คนทั่วไปฟังได้ด้วย but that is not the main focus of that illustration. แต่ว่านั่นไม่ใช่จุดสนใจหรือว่าเป็นจุดประสงค์หลักของพระคัมภีร์ตอนนั้น The main focus, พระคัมภีร์ตอนนั้นเน้นอยู่ที่ God is glorified ว่าพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติ when we humble เมื่อเรา ourselves ของตัวพวกเราลง and serve one และ another. ปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน Christ glorified God พระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า by humbling ด้วย himself การทอมพระองค์ลง and dying on the และ cross. สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน And God exalted him to the highest ยก place. พระองค์ขึ้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด And so this is the third step in และ our นี่ message. คือขั้นตอนที่3 Okay. Any questions มี about คำถาม that? อะไรไหมครับ All right. So the answer is the same for every passage in เพราะ Philippians. ฉะนั้นคำตอบนั้นก็เหมือนกันหมดในพระคัมภีร์ฟิลิปปีทุกๆตอน So write that in your book.
นั้นเขียนลงไปในหนังสือของ It's เรา about Christian living. คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน How to live as a follower of Jesus. คือวิธีการใช้ชีวิตในฐานะผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ I like our sister's shirt up here in front. ผมชอบพี่น้องของสุภาพสตรีท่านนี้เขียนที่หนังสือ I like your shirt. ครับที่อยู่ข้างหน้านะครับ She has a good shirt on. I serve. ตัวหนังสือบอกว่า I serve Serve. That is the message of Philippians. นั่นคือข่าวสารหรือเนื้อหาของหนังสือฟิลิปปี We serve one another เราปฏิบัติรับใช้กันในการ with humility. ด้วยความถ่อมใจ And God is glorified และพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติ when we humble เมื่อ ourselves เราถ่อมตัวลง and we work together for the advance of the gospel. และเราทำด้วยกันเพื่อที่จะให้เห็นข่าวประเสริฐรุดหน้าออกไป All right. แค่นี้นะครับ All right. Alright. Any questions so far? มีคำถามอะไรไหมครับเมื่อมาถึงตอนนี้คำถามนักเรียนที่ยอดเยี่ยมคำถามมีคำถามอะไรไหมครับ MOT เป็นอะไร What is MOT Major objective Objective of the text. of the text Major. จุดประสงค์หลักจุดประสงค์หลัก Main purpose of the text. จุดประสงค์หลักของตัวบทหรือว่าตอนที่เรากำลังศึกษาอยู่ David, in there, in the Thai translation, it doesn't have MOT or CIT. อ๋อไม่มีใช่ไหม Okay. So, it It has CIT? does not. Okay. It does not have MOD. พี่น้องครับประเภทของเนื้อหาเป็น MOT เป็นจุดประสงค์หลักเติมลงไปเลยครับเติมลงไปเติมแล้วต่อไปอาจารย์เดวิดจะสอนถึง You want to come up here, brother, and explain? หลักแล้วก็เป็น CIT No, I just help them make sure that their book matches what we're Okay. saying. Excellent. Because MOT isn't in the Thai version, so I'm making sure Gotcha. they have it. All right. All right. Everybody stand up. ทุกคนยืนขึ้นครับ And go to your neighbor